เราอยู่ที่นันทิการีสอร์ทนะคะ เราพักที่ห้องเบอร์ห้าค่ะแต่ไฮไลท์ของที่นี่นะคะถ้าห้องว่างแนะนำให้จองห้องหกค่ะห้องหกจะประมาณนี้แต่อันนี้มีลูกค้าพักก็คือทีมไหนพักความพิเศษของห้องนี้ก็คือมีระเบียงส่วนตัวเห็นทะเลเลยแล้วเราก็จะ